ทุกคนวันนี้พวกเราอยู่กันที่งานโอเพนเฮาส์ประถมศึกษาโรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาบอกเลยวันนี้คือคักมากแน่ๆค่ะเพราะไม่ได้มีเพียงแค่งานโอเพนเฮาส์เพียงอย่างเดียวแต่ยังมีโซนโอขอบผลงานฝีมือของนักเรียนทั้งน่าดูน่าชิมน่าอุดสุดๆไปเลยค่ะวันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนไปชิมช็อปเที่ยวให้ครบถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยชิมเที่ยวทั้งโซนโอเพนเฮาส์และโซนโอขอบกันแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะเห็นถึงไอเดียความตั้งใจและความสามารถของนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลายในทุกคนค่ะขอบคุณที่มารับชมและมาเที่ยวงานของพวกเรานะคะแล้วพบกันใหม่ในงานโอเพนเฮาส์และโอขอบในปีหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย